นิทานเรื่องไม่ทำโง่ๆก็พอแล้วในเมืองที่ล้อมรอบด้วยเนินเขาและลำธารที่คดเคี้ยวมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเจคอาศัยอยู่เจคมีปรัชญาเรียบง่ายไม่เหมือนกับคนอื่นๆในกลุ่มอายุของเขาอย่าทำเรื่องโง่ๆหลักการที่ดูเหมือนไม่ธรรมดานี้ช่วยนำทางเจคผ่านแง่มุมต่างๆในชีวิตของเขาในการศึกษาของเขาเจคเข้าเรียนอย่างขยันขันแข็งทำการบ้านและแสวงหาความเข้าใจมากกว่าการใช้ทางลัดเขาไม่ใช่นักเรียนชั้นนำแต่ความพยายามอย่างสม่ำเสมอทำให้เขาได้รับความเคารพในหมู่ครูและเพื่อนๆในมิตรภาพเจคหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและดราม่าที่ไม่จำเป็นเขาเลือกเพื่อนของเขาอย่างชาญฉลาดโดยหลีกเลี่ยงผู้ที่สนใจเรื่องความชั่วร้ายมากกว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงเพื่อนของเขาชื่นชมเขาสำหรับความน่าเชื่อถือและความมีระดับของเขาเมื่อเจคเข้ามาทำงานเขาก็ดำเนินอาชีพด้วยทัศนคติที่ตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันเขามุ่งเน้นไปที่การสร้างทักษะเรียนรู้จากเพื่อนร่วมงานที่มีประสบการณ์และหลีกเลี่ยงการเมืองในที่ทำงานในขณะที่คนอื่นๆไล่ตามการเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วหรือมีส่วนร่วมในแนวทางปฏิบัติที่น่าสงสัยจาเกะก็ไต่ขึ้นบันไดทางวิชาชีพอย่างมั่นคงด้วยความซื่อสัตย์ในเรื่องของหัวใจเจคใช้เวลาของเขาไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์แต่เลือกที่จะรู้จักและเข้าใจคู่ของเขาอย่างลึกซึ้งในขณะที่เพื่อนบางคนต้องผ่านการเลิกราที่สับสนนอนหมานความสัมพันธ์ของเจคโดดเด่นด้วยความมั่นคงและการเคารพซึ่งกันและกันชาวเมืองสังเกตชีวิตของจาเกะและประหลาดใจกับความเรียบง่ายและความสำเร็จของมันแนวทางของเขาที่ว่าอย่าทำเรื่องโง่ๆกลายเป็นมนต์เสน่ห์ของชุมชนมันไม่ได้เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดทั้งหมดเพราะใครๆก็ทำสิ่งนั้นแต่เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงการกระทำที่หลีกเลี่ยงได้และประมาทเลินเล่อวันหนึ่งมีคนหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งเข้ามาหาเจคโดยอยากรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเขาพวกเขาขอคำแนะนำในการดำเนินชีวิตที่ประสบความสำเร็จและสมบูรณ์เจคยิ้มและแบ่งปันภูมิปัญญาของเขามันง่ายจริงๆแค่อย่าทำเรื่องโง่ๆใช้เวลาคิดก่อนทำพิจารณาผลที่ตามมาและตัดสินใจเลือกที่สอดคล้องกับค่านิยมของคุณชีวิตไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหากคุณเข้าใกล้มันด้วยศีรษะที่ชัดเจนและสม่ำเสมอเรื่องราวของเจคจึงกลายเป็นตำนานอันเงียบสงบในเมืองข้อพิสูจน์ถึงพลังของความเรียบง่ายการตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณและความฉลาดในการหลีกเลี่ยงความโง่เขลาโดยไม่จำเป็นในการแสวงหาชีวิตที่มีความหมายและมีความสุข